เดี๋ยวค่อยไปถ่ายต้นไม้ที่เป็นสาเหตุที่ให้เกิดนะครับครับต้นนั้นกล้องล้อมขนาดว่าไอ้ตัวมันเบรกแรกเบรกเพิ่มเพื่อเอาตัวนี้มันเตรียมพร้อมที่เอาขึ้นฟ้าแล้วสาวน่ะเอาขึ้นฟ้ามาเลยเบรกขึ้นก้นหัวหน้าจัดก้นเขาคิดแล้วให้พวกเราพอดีเห็นเขากำลังไปลุกไปเดี๋ยวมาทำมาเดี๋ยวไปต้นไม้มาดูว่าที่ผ่านก็ต้องมีเนี่ยผ่านแล้วแหละต้องผ่านไม่ไหวเลยเรื่องนี้เป็นยิ่งในการเกิดเหตุครั้งนี้นะครับทางเราเป็นการจ่ายไฟจากสถานีฟ้ากระนวลนะครับ2วงจรนะครับเป็นวงจรของสถานีกระนวลเฟเดอร์4กับเฟเดอร์9นะครับปัจจุบันก็มีการตัดจ่ายจากสถานีกระนวลทั้ง2วงจรบางส่วนและส่วนที่เหลือทางน้ำพองก็สับจ่ายทางสถานีน้ำพองเข้ามาชดเชยฝั่งอำเภอน้ำพองครับผมคาดว่าแล้วเสร็จเมื่อไหร่ครับคาดว่าจะแล้วเสร็จไม่น่าจะเกินวันจันทร์ครับจะให้เร็วที่สุดนะครับอย่างวันนี้นะครับเราก็ได้ความช่วยเหลือจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต1ภาคออกเฉียงเหนืออุดรธานีการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดขอนแก่นนะครับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเรือน้ำพองระดมทีมเข้ามาช่วยเรานะครับประมาณ 5-6 ทีมงานนะครับ5-6 ทีมงานคิดว่าวันนี้น่าจะกู้ระบบในเชิงภาพรวมของโครงสร้างน่าจะเกือบ 100% นะครับส่วนรายละเอียดวันเสาร์อาทิตย์ก็น่าจะเป็นเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับแต่โครงสร้างหลักวันนี้เสา20 กว่าต้นนี้คาดว่าจะต้องปักให้เรียบร้อยภายในวันนี้ครับ